มันจะไหวไหมไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นจินตนาการที่มันทำแล้วมันต้องสวยได้ตลอดและที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันต้องสามารถขึ้นและลงแล้วก็หายไปแล้วกลับมาขึ้นและลงในฟอร์มที่แตกต่างกันได้ผมก็ต้องไปเลือกวัสดุที่ตอบโจทย์เพื่อทำให้จินตนาการของผมเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นวัสดุที่ทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะเกิดผลถึงความสวยงามความเนี๊ยบความปราณีตต่างๆเนี่ยสอดคล้องกันมามันก็จะทำให้งานผมเนี่ยออกมาได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับธนวัฒน์สุขคานนท์นะครับหรือพี่ตุ้มนะครับเป็นดีไซน์ไดเรคเตอร์บริษัท Interior Vision ครับผมสาธิตสันติเสรีนะครับเป็น Interior Designer ของบริษัท Interior Vision ครับผมหลังจากที่เราได้คุยโปรแกรมและข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วนนะครับที่สำคัญก็คือโปรแกรมที่เราต้องดีไซน์โฮเทลขนาด490ห้องนะครับตามกลุ่มเป้าหมายที่เรามองนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Family Type กลุ่ม Corporate หรือกลุ่มนักท่องเที่ยวอื่นๆเนี่ยนะครับอันนั้นคือโปรแกรมที่เราต้องแม่นยำดังนั้นการตอบสนองโปรแกรมที่แม่นยำการรองรับความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะหลังจากที่โลกทั้งโลกเนี่ยของเราเนี่ยประสบกับเรื่องของโควิดนะครับเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับมันทำให้ความต้องการของนักท่องเที่ยวเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นส่วนของโปรแกรมที่เราต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับแล้วก็พยายามจะตีโจทย์ตรงนี้ออกมาให้รองรับให้ได้นะครับเพราะที่นี่ก็จะเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายความปลอดภัยเรื่องของวัสดุที่เราเลือกเป็นวัสดุที่ไม่แพร่เชื้อหรือปลอดเชื้ออย่างนี้เป็นต้นถ้านำมาผนวกกับตัวโปรแกรมของเรานะครับผมเองกับพี่ตุ้มเนี่ยผมก็เลยมองดูว่ามันมีอะไรที่มันมากกว่าดวงดาวครับในอวกาศนะครับก็เลยอยากจะต่อยอดของจากดวงดาวเนี่ยให้มันไปในอวกาศที่มากขึ้นก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Space นะครับ Space เนี่ยนอกจากคุณจะเห็นดวงดาวแล้วเนี่ยคุณจะได้ประสบการณ์เพิ่มเติมมากขึ้นสนุกสนานมากขึ้นกับการได้เข้าพักที่เราจะได้เห็นชั้นบรรยากาศต่างๆนะครับเราก็เลยคิดว่าการที่มียานแม่นะครับหรือเป็นยานอวกาศขนาดใหญ่ที่ลงมาจอดที่พัทยานะครับซึ่งมันเป็นจินตนาการผนวกกับแนวความคิดที่ต้องการจะนำชั้นบรรยากาศที่มีความสวยงามมีความแปลกตานะครับแล้วก็มีความแปลกใหม่นะครับเอามาผนวกเพราะงั้นเนี่ยยานแม่ที่ลงมาจอดที่พัทยาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับความลงตัวนะครับในแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมนะครับซึ่งสามารถcreate ตัวโพเดียมของอาคารแล้วก็ตัวทาวเวอร์เนี่ยซึ่งมันจะมีลักษณะของเป็นสถานีปล่อยยานอวกาศได้นะครับซึ่งตรงนี้เราบอกว่าแนวความคิดที่ดูเหมือนกับที่เราคิดกันแบบสนุกในวงของผู้ออกแบบเองนะครับมันน่าจะไปต่อได้ขณะเดียวกันเนี่ยชั้นบรรยากาศสำหรับงานตกแต่งภายในเนี่ยก็น่าจะทำให้เราเนี่ยนำประสบการณ์จริงนะครับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หรือว่าข้อมูลทางด้านดาราศาสตร์เดิมเนี่ยที่เรามีการบันทึกแล้วก็มีการค้นพบเรื่อยๆแล้วมีการเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวสำคัญในการที่เราจะนำมาเป็นแนวคิดในแต่ละส่วนของ Facility ได้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากตัวยานอวกาศที่เวลาเขาพุ่งทะยานออกไปจากพื้นโลกเนี่ยออกสู่นอกโลกนะครับมันจะเห็นอยู่ปรากฏการณ์หนึ่งผ่านตัววิวพอร์ตช่องหน้าต่างของตัวยานอวกาศนะครับเพราะว่านักบินทุกคนเลยเวลาออกไปเนี่ยจะได้เห็นตัวของแสงเหนือที่มันฉาบอยู่บนผิวโลกนะครับก็เลยนำปรากฏการณ์นี้มาดีไซน์ให้กับผู้โดยสารของเราที่มาพักที่เนี่ยหลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Facility ต่างๆนะครับซึ่ง Facility ที่นี่เนี่ยก็ต้องบอกว่ารองรับความต้องการในเรื่องของโปรแกรมที่เราพูดถึงตอนต้นเนี่ยอย่างครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ที่มีขนาดที่ใหญ่นะครับที่นี่ต้องบอกว่าล็อบบี้ใหญ่มากๆนะครับมันเป็นส่วนแรกนะครับที่ทุกคนต้องมาพบก่อนต้องมาเจอก่อนนะครับเป็นจุดแรกเลยที่ทุกคนต้องมาเช็คอินเนี่ยคือผมก็เลยอยากจะดีไซน์ในส่วนนี้ให้มีความรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอวกาศที่จะพาทุกคนเนี่ยท่องอวกาศในตึกนี้นะครับในส่วนของล็อบบี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นจุดแรกแล้วก็ผู้คนเข้ามาใช้เยอะมากเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องของค
ความทนทานเรื่องของการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางคนดูแลรักษาเองหรือแขกที่มาใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสหรือการมองเห็นเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงความทนทานความสวยงามครับผมแล้วก็การดูแลรักษาครับพอถัดจากล็อบบี้มาเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เป็นล็อบบี้เล้าซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ของตัวออสคาวตัวออสคาวเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวออสคาวเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์หนึ่งในชั้นอวกาศนะครับมันเป็นอุกกาบาตน้ำแข็งซึ่งเวลาตัวออสคาวเนี่ยเขาพุ่งไปชนกับที่ไหนสักที่หนึ่งในกลุ่มดาวเคราะห์อะไรเงี้ยครับมันก็จะเกิดสิ่งมีชีวิตตัวนั้นมันเรียกว่าพืชซึ่งในส่วนของตัวล็อบบี้เราเองเนี่ยมันจะมีหัวใจหลักอยู่อย่างหนึ่งคือตัวผลึกที่มันมีสะสมพืชอยู่ในนั้นนะครับคือเหมือนเราเอาตัวออสคาวเนี่ยครับไปตามดวงดาวอื่นๆเราเอาขึ้นยานเราไปด้วยเพื่อเราจะไปปลูกเป็นพื้นที่สีเขียวมีพื้นที่ที่เป็นแอคทิวิตี้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคิดขับหรือเกมรูมที่เด็กๆก็จะมีทั้ง outdoor และ indoor นะครับ outdoor ก็คือเล่นสวนน้ำกันอย่างเต็มที่เลยนะครับมีอุปกรณ์และเครื่องเล่นที่สนุกสนานตามแต่จินตนาการขณะเดียวกันใครจะหลบร้อนหรือผู้ปกครองที่จะต้องการหลบร้อนก็จะมีคิดคลับนะครับให้เด็กๆอาจจะเป็นเด็กเล็กๆนะครับได้มีเวลาของตัวเองกับครอบครัวมากขึ้นนะครับก็จะใช้คิดคลับได้หรือเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยก็จะมีเกมส์รูมนะครับที่จะเป็นตัวที่รองรับทุกๆกิจกรรมครอบครัวเราคิดจริงๆนะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้ตัวออนเซ็นสปานะครับและที่สำคัญที่สุดfacility ที่มาปลั๊กอินที่นี่ได้อย่างสมบูรณ์ก็คือตัวออนเซ็นนะครับก็ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นออนเซ็นแห่งแรกของประเทศไทยที่เราสามารถเอาดอออนเซ็นแล้วก็เห็นทะเลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็มีความสมบูรณ์เข้ามาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นแมกเนตอีกตัวหนึ่งที่ทำให้โปรแกรมของการออกแบบโรงแรมของเรามีความสมบูรณ์มากขึ้นตัวคิดขับเองเนี่ยมันเป็นการดีไซน์เพื่อตอบโจทย์สำหรับกลุ่มเด็กเลยครับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องเป็นอันดับหนึ่งการเลือกใช้วัสดุต่างๆเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ทนทานซึ่งวัสดุบางอย่างเนี่ยเราอยากให้มีลวดลายเราก็ต้องเอาไปพิมพ์ลายหรือไปพิมพ์ลายอะไรพวกนี้ครับก็ต้องเลือกที่เป็นวัสดุที่มันมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ไปพิมพ์ลายได้แล้วก็ทำให้สีเนี่ยเข้ากับคอนเซปต์เราครับเกมรูมเนี่ยมันเป็นส่วนของเด็กโตขึ้นมาหน่อยพอเด็กโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมก็เลยใช้จินตนาการที่เป็นว่าให้ไปท่องเที่ยวตามโซนนิ่งต่างๆของจักรวาลนะครับก็จะเป็นเรื่องของมันก็จะมีฟอร์มที่เป็นโค้งมนมีเป็นเรื่องของจรวดหรืออะไรเงี้ยครับในนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพินบอลโต๊ะพูลหรือจะเป็นพวกแอร์ฮอกกี้หรือจะเป็นบอร์ดเกมอะไรเงี้ยครับก็จะมีกิจกรรมในนั้นเนี่ยสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยครับถ้าพูดถึงตรงนี้แล้วไม่พูดถึงแลนด์สเคปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญอีกอันของที่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยาก็คือเรื่องของสวนน้ำนะครับซึ่งก็เป็นความลงตัวว่าโดยจินตนาการอะไรต้องบอกอย่างนั้นนะครับว่ามนุษย์และจินตนาการแล้วก็การรับรู้ในโลกของภาพยนตร์หรือข้อมูลต่างๆเนี่ยไอ้จินตนาการกับพวกสวนแพนโดราหรือหลายคนถ้าชมภาพยนตร์เรื่องอวตารเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าจินตนาการของสวนที่มันมีลักษณะของพันไม้ใบไม้ที่แปลกตานะครับสีสันของพืชธรรมชาติที่เราจินตนาการในห้วงอวกาศได้เนี่ยมันก็มาผนวกให้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่สำคัญในการเดินทางกับแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยาได้ครับต่างๆเหล่านี้ก็จึงเป็นที่มาที่ไปที่ว่าทำไมเราเรียกที่นี่ว่าแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยาห้องอาหารที่เป็น ABF นะครับเป็นอาหารเช้าเนี่ยซึ่งรองรับผู้คนได้ประมาณสัก400ซีทนะครับอันนี้ผมก็ใช้คอนเซปต์เรื่องของการเกิดสุริยุปราคาคือมันก็แต่ละที่ที่เราพูดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่อยู่บนห้วงอวกาศนะครับผมใช้ปรากฏการณ์ของสุริยุปราคาขึ้นมานะครับเรื่องของการวงแหวนวงกลมการทับซ้อนของวงกลมของดวงดาวนะครับพระอาทิตย์โลกแล้วก็พระจันทร์นะครับก็เอาตัวฟอร์มตัวนี้มาดีไซน์ครับแล้วก็เรื่องของสีต่างๆว่าจะเป็นสีของพระอาทิตย์ความเป็นสีของคอปเปอร์อะไรเงี้ยครับก็ต้องเลือกวัสดุที่สอดคล้องกับคอนเซปต์เราครับเพื่อทำให้จินตนาการเราเนี่ยมันได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับพอออกจากตัวลิฟท์ที่เราชูดขึ้นมาจากด้านล่างนะครับมันจะเจอกับตัวโถงลิฟต์ซึ่งโถงลิฟต์ตัวนี้มันเหมือนเราวาร์ปขึ้นมาแล้วเรากำลังจะแบบว่าส่งตัวผู้โดยสารเนี่ยไปตามล็อกเก็ตต่างๆนะครับคือผมก็ต้องปรับมูดของผู้โดยสารที่ขึ้นมาเนี่ยจากด้านล่างเนี่ยขึ้นมาใน
ส่วนของล็อกเก็ตต่างๆเนี่ยก็คือจะปรับมูดตั้งแต่โทนสีใช้แสงสีฟ้าในการปรับมูดให้มีความรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังอยู่ในอวกาศแล้วก็รูปทรงที่มันเป็นความโค้งมนนะครับแล้วพอเดินผ่านจากตัวมิลเลนเนียมเกตไอตัวโถงสีน้ำเงินมาเนี่ยก็จะไปพบกับตัวที่เป็นคอริดอร์ทางเดินยาวๆด้านหน้านะครับอันนี้ผมก็จำลองภาพมาจากตัวงวงช้างที่เวลาเราไปขึ้นเครื่องหรือไปขึ้นยานอวกาศอะไรเงี้ยก็จะต้องเดินผ่านเกรดตัวนี้ไปครับก็จะเห็นตัวประตูต่างๆที่เป็นล็อกเก็ตต่างๆที่ก่อนที่จะเข้าห้องพักครับประตูตัวนี้ก็จะดีไซน์ให้มีความเรียบไปเลยจะได้เสมือนแบบเราอยู่ในยานอวกาศครับการทำงานร่วมกันทั้ง3ฝ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นแนวความคิดที่โครงการเนี่ยถือว่าเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งเลยก็คือว่าผู้ออกแบบไม่ว่าจะเป็นผู้ออกแบบตกแต่งภายในหรือสถาปนิกเองหรือแลนด์สเคปเองเนี่ยจะต้องมีความสอดคล้องแล้วก็มีความเห็นร่วมกันในการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพอเราได้ห้องมออัพที่เราทดลองแก้กันเป็นปีนะครับโดยเฉพาะไอ้แสงเหนือที่หลายคนที่มาพักที่นี่นะครับแล้วก็คงจะได้เห็นจากภาพที่เป็นคลิปที่ทางทีมงานได้ถ่ายทำไปเนี่ยก็ทำกันเป็นปีเช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนคือจริงๆแล้วเราก็คิดว่ามันจะไหวไหมไอ้สิ่งที่เราคิดนี่มันเป็นจินตนาการที่มันเกินเลยไปกว่าว่าไอ้การที่วิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีณปัจจุบันทำได้ไหมนะครับเพราะมันจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าทำสวยทีเดียวเป็น exhibition เนี่ยอันนี้ผมว่าง่ายมากนะครับแต่ทำแล้วมันต้องอยู่นานๆทำแล้วมันต้องสวยได้ตลอดและที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันต้องใช้งานไปได้หลายปีนะครับเพราะมันไม่ใช่เป็นงานแสดงโชว์นะครับมันต้องสามารถขึ้นและลงแล้วก็หายไปแล้วกลับมาขึ้นและลงในฟอร์มที่แตกต่างกันได้ต่างๆเหล่านี้ใช้เวลาทดลองแล้วก็ทดสอบกันนานนะครับแล้วก็ทีมงานผู้ออกแบบเองเนี่ยก็ต้องร่วมมือกับทีมที่เป็น lighting designer นะครับหรือผู้ออกแบบทางด้านแสงสว่างในการตกแต่งเนี่ยเข้ามาร่วมกันอีกหนึ่งองค์ประกอบเพื่อให้งานที่ Space เนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับคือแน่นอนครับ feeling ของคอนเซ็ปต์ที่ผมดีไซน์ไว้เนี่ยคือมันต้องเราต้องนึกถึงแบบว่าวัสดุที่มันอยู่บนอวกาศมันต้องมีความแบบเป็นโลหะเป็นความมันวาวมีความเนี๊ยบมีความแบบคือดูไม่เหมือนวัสดุทั่วๆไปไม่ใช่แบบลายไม้หรืออะไรเงี้ยนะฮะผมเองก็ไม่สามารถเอาโลหะจริงๆเนี่ยมาทำประตูได้อยู่แล้วที่จะมาทำประตูพวกจำนวน490ห้องเนี่ยผมก็ต้องใช้วัสดุที่มันตอบโจทย์จินตนาการของผมที่อยากจะให้มันเป็นผิวโลหะอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยต้องหาวัสดุทดแทนที่มาแทนโลหะตัวนั้นได้แล้วก็ต้องทนทานด้วยครับเรื่องของการสัมผัสเวลาลูกค้ามาใช้เรื่องของลายนิ้วมือหรืออะไรเงี้ยก็ต้องหาตัวที่ไม่เกิดลายนิ้วมือง่ายหรืออะไรเงี้ยครับผมตัวปิดผิวตัวนี้จะเป็นลามิเนตนะครับที่เอามาทดแทนตัวโลหะที่เราคิดไว้ตั้งแต่ทีแรกครับจากทางที่เราเดินผ่านมานะครับถ้าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ยเราจะไม่ทันได้มองเลยว่าตรงไหนคือประตูห้องโดยสารของเรานะครับซึ่งที่เนี่ยผมดีไซน์พิเศษขึ้นมาคือเราจะทำให้มีความรู้สึกเหมือนแบบว่าไร้วงกบเลยคือมองผนังเนี่ยมันจะเป็นผนังเรียบๆเลยซึ่งพอเราดีไซน์ยากขึ้นเนี่ยเราก็เลยต้องหาวัสดุที่มาทดแทนเพื่อเอามาทำงานได้ง่ายขึ้นเพื่อให้มันมีความเนี๊ยบความเรียบความปราณีตมากขึ้นนะครับก็เลยต้องหาวัสดุที่มันทดแทนผิวโลหะเนี่ยเป็นของลามิเนตหรือเปล่าที่เอามาปิดผิวได้หรือเป็นวัสดุอื่นตอนนี้พอท้ายที่สุดเนี่ยก็ได้มาเป็นวัสดุที่เป็นลามิเนตซึ่งมันทำงานได้ง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้งานมันเรียบร้อยนะครับก็เลยใช้ตัววัสดุตัวนี้มาปิดผิวครับผมตัวห้องพักนะครับมีทั้งหมด3ไทป์ก็เป็นไทป์ดีลักซ์แล้วก็เป็นไทป์ที่เป็น connecting แล้วก็เป็นห้องที่เป็นสวีทซึ่งก็จะมีได้นอนดูแสงเหนือได้นอนดูกลุ่มดวงดาวต่างๆนะครับที่อยู่บนฝ้าเพดานนะครับแล้วก็รูปทรงของการดีไซน์เนี่ยเวลาเรามองผ่านตัววิวพอร์ตออกไปเนี่ยฟอร์มของตัวหน้าต่างของยานเองมันก็จะมีความเป็นวงกลมแล้วก็มีความเป็นแชมเฟอร์ขอบมันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมเลยมันจะมีความเป็นมนอะไรเงี้ยก็จะดึงเข้ามาใช้ในดีไซน์ในห้องพักด้วยทุกอย่างก็จะโค้งมนทั้งหมดไม่มีเหลี่ยมคมอันนี้คือตอบโจทย์เรื่องดีไซน์เราด้วยแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัยด้วยครับผมพอยต์สำคัญของห้องพักคือการเข้ามาพักผ่อนนะครับคือเราก็ต้องนึกถึงความสบายความสงบความอยู่แล้วแบบรู้สึกอบอุ่นซึ่งมันก็จะต่อยอดไปสู่วัสดุที่เราเลือกใช้คือถ้าพูดถึงความท้าทายของที่นี่นะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราพยายามคิดแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่โดยที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นงานทั่วๆไปที่เราทำอยู่เป็นประจำนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นตัวเคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแบบทำเคาน์เตอร์โครงสร้างแล้วก็กรุด้วยหินกรุด้วยไม้อะไรปกตินะครับที่นี่เนี่ยฟอร์มของมันเนี่ยจะต้องเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างจะดูสวยงามเป็นพิเศษก็จะเรียกได้ว่าคิดถึงการที่เรามีประสบการณ์ในอวกาศอย่างไรเท่าที่ความรู้แล้วก็การรีเสิร์ชของเราไปถึงนะครับมันก็จะเป็นที่มาที่ไปของรูปฟอร์มของเฟอร์นิเจอร์ที่มีชิ้นงานที่อาจจะดูแปลกตานะครับแล้วก็ห่อหุ้มด้วยวัสดุที่พยายามจะครีเอทขึ้นมาใหม่ๆนะครับต้องบอกว่าทีมงานเนี่ยทุกคนก็เหนื่อยมากนะครับโดยเฉพาะกับการที่เราต้องทดลองแต่ละชิ้นจนท้ายที่สุดเนี่ยบางชิ้นเนี่ยเสร็จก่อนโรงแรมเปิดไม่นานเองนะครับก็คือว่าแก้และแก้นะครับทำกันจนเรารู้สึกว่ามันดีที่สุดละไอ้ที่เราออกแบบมาในแบบเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับบางสเปซบางพื้นที่เนี่ยยังก่อสร้างไม่เสร็จเลยผมกับพี่ตุ้มเนี่ยก็ต้องปีนขึ้นไปดูก่อนจากที่เราดีไซน์มุมนี้ไว้เนี่ยมันเห็นวิวอย่างที่เราต้องการไหมจากที่เราคิดว่ามันเป็นสีขาวแสงเข้าเยอะมันอาจจะหายไปเลยก็ได้มันอาจจะมองไม่รู้ว่ามันเป็นวัสดุอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็คือเป็นความท้าทายตั้งแต่เริ่มก่อสร้างนะครับทุกทีมงานทุกส่วนนะครับผมอาจจะเป็นตัวแทนของนักออกแบบที่ได้ให้คุยกันวันนี้นะครับสถาปนิกเองเนี่ยก็มีหลายชิ้นงานมากเลยที่เป็นความท้าทายของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นผิวของตัวฟาซาดของอาคารเองนะครับทางแลนด์สเคปเองก็มีหลายส่วนมากเลยที่ต้องจำลองหรือสร้างขึ้นมาเพื่อให้จินตนาการต่างๆที่เราได้ดีไซน์ไว้เนี่ยออกมาสมบูรณ์ครับทั้งหมดก็คือความท้าทายที่แกรนด์เซราคอยสเปซพัทยาพยายามทำแล้วก็มอบให้กับแขกที่มาใช้บริการนะครับ